สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่น่ารักของลุงทีนะครับเอาตอนนี้นะครับลุงทีก็ยืนอยู่ที่นะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยโทงนะครับห่างจากบ้านลุงทีก็ประมาณ3กิโลเมตรนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับวันอังคารที่4เดือนมิถุนายน2562ครับเพื่อนๆ ความจริงวันนี้นะครับลุงทีตั้งใจที่จะมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายนะครับในตอนเช้าซึ่งก็เป็นกิจวัตรนะครับกิจวัตรประจำวันของลุงทีที่ได้ถือปฏิบัติมานะครับก็ได้มาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกายณสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นเวลาหลายเดือนแล้วแหละนะครับตั้งแต่เขามีการปรับปรุงนะครับตั้งแต่เขามีการปรับปรุงลาดยางนะครับที่บริเวณสันอ่างเก็บน้ำห้วยโทงแห่งนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็ลุงทีก็ไม่ได้มาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกายณแห่งนี้แหละครับลุงทีก็วิ่งแถวในเขตเทศบาลนะครับใกล้ๆกับบ้านลุงทีนะครับแต่พอเขามาปรับปรุงนะครับมาปรับปรุงลาดยางใหม่นะครับปูพื้นยางใหม่บนสันเขื่อนซึ่งสันเขื่อนหรือสันอ่างเก็บน้ำห้วยโทงเนี่ยมีความยาว2กิโลเมตรพอดีเลยนะครับลุงทีก็เห็นว่าบรรยากาศก็ดีนะครับน่าสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะดีกว่าแถวบ้านลุงทีนะครับก็เลยเปลี่ยนสถานที่ออกกำลังกายมาออกกำลังกายที่บริเวณแห่งนี้นะครับเพื่อนครับแต่บังเอิญวันนี้นะครับย่างเข้าฤดูฝนปรากฏว่าเช้านี้นะครับฝนตกครับฝนตกตอนนี้ลุงทีติดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในศาลาที่เขาสร้างขึ้นมานะครับให้คนที่มาพักผ่อนหย่อนใจณบริเวณอ่างเก็บน้ำตรงนี้ได้นั่งพักแล้วครับไม่สามารถที่จะออกไปวิ่งหรือว่าออกกำลังกายบริเวณสันเขื่อนสันอ่างเก็บน้ำได้นะครับติดอยู่นี่มาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละรอให้ฝนหยุดฝนซาก็ไม่ยอมหยุดก็ไม่ยอมซาสักทีนะครับก็เลยคิดว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันแล้วกันนะครับก็ลองถ่ายคลิปนี้ดูนะครับเป็นการอัดคลิปครั้งที่2ของลุงทีนะครับครั้งแรกเนี่ยลุงทีลองหัดอัดคลิปวิดีโอนะครับอัดเสร็จก็นำคลิปวิดีโอนั้นนะไปบันทึกอยู่ใน YouTube เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่ลุงทีลองทำเองศึกษาหาความรู้เองก็หาความรู้จากยูทูบเบอร์ที่เขาแนะนำวิธีการต่างๆใน YouTube นั่นแหละครับแล้วก็ลองทำเองครั้งนั้นเป็นครั้งที่1นะครับครั้งนี้วันนี้นะครับเป็นครั้งที่2แล้วก็ได้มาอัดคลิปถ่ายทำนอกสถานที่ด้วยนะครับวันนี้นะครับลุงทีเดินทางมาจากบ้านห่างจากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ3กิโลเมตรโดยรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะใช้เวลาณสถานที่แห่งนี้นะครับในการออกกำลังกายก็ประมาณสัก1ชั่วโมงบวกลบนะครับประมาณสัก1ชั่วโมงก็กำลังดีครับสำหรับลุงทีนะครับลุงทีคิดว่ากำลังดีของตัวเองนะครับวิ่งได้ก็ประมาณสัก5หรือ6กิโลต่อวันต่อครั้งนะครับครับเดี๋ยวจะถือโอกาสนะครับเปลี่ยนนะครับกล้องหน้าไปเป็นกล้องหลังเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชมวิวทิวทัศน์นะครับของอ่างเก็บน้ำห้วยโทงแห่งนี้นะครับครับเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนยังไงวะเนี่ยทำไงเนี่ยเดี๋ยวได้ทำปั๊บได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนยังไงครับเนี่ยเปลี่ยนไม่เป็นเอางั้นหยุดก่อนปรากฏว่าลุงทีไม่รู้วิธีเปลี่ยนกล้องนะครับจากด้านหน้าไปเป็นหลังกล้องนะครับก็จะขออนุญาต
หมุนนะครับโทรศัพท์มือถือไปกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหมุนโทรศัพท์มือถือนะครับแพนกล้องนะครับไปตามสันเขื่อนแล้วก็ไปตามสันอ่างนะเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำนะครับไปตามสันอ่างแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับหมุนเลยนะครับครับนี่คือมอเตอร์ไซค์นะครับคันที่ลุงทีใช้เป็นยานพาหนะประจำกายทุกๆเช้านะครับก็จะแพนกล้องไปตามสันเขื่อนที่ลุงทีวิ่งลุงทีเดินออกกำลังกายในทุกเช้านะครับเขื่อนนี้มีความยาว2 กิโลเมตรพอดีนะครับตั้งแต่ทางเข้านะครับทางเลี้ยวเข้ามาจนกระทั่งไปสุดสันอ่างสันเขื่อนนะครับเป็นอ่างที่ไม่ใหญ่ไม่กว้างมากนักนะครับก็เป็นขนาดกลางๆนะครับจะว่าเล็กก็ไม่เล็กนะครับจะว่าใหญ่ก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยโทงนี่นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์2 ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือใช้สำหรับเป็นแหล่งน้ำในการผลิตน้ำประปานะครับสำหรับเลี้ยงนะครับสำหรับให้ประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลวานอนนิวาสนะครับจังหวัดสกลนครได้ใช้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สำหรับชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้นะครับใช้ในการประมงนะครับใช้ในการเกษตรกรรมไม่ค่อยจะได้นะครับเพราะว่าหน้าฝนนะครับสำหรับเก็บกักน้ำนะครับหน้าแล้งก็ไม่สามารถจะเอาน้ำขึ้นไปข้างบนอ่างได้ก็จะมีปลายนะครับก็จะมีปลายอ่างเก็บน้ำก็จะมีท่อส่งน้ำอยู่แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เปิดส่งไปเนื่องจากว่าชาวบ้านที่ใช้น้ำนะครับหลังอ่างหรือหลังเขื่อนเนี่ยมีจำนวนไม่มากเท่าไหร่ก็ถือว่าประโยชน์ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะใช้ในการทำการประมงนะครับลุงทีมาวิ่งทุกเช้านะครับก็จะเห็นชาวประมงนะครับจะเห็นชาวบ้านเนี่ยที่มาลงตาข่ายดักปลานะครับมาเก็บตาข่ายของตัวเองตอนเช้ามืดเลยครับมีก็ประมาณสัก4-5 ราย 4-5 คนแค่นั้นเองก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาเป็นหลักก็แล้วกันนะครับที่เหลือก็เป็นผลพลอยได้นะครับเอาละครับขออนุญาตหันกล้องกลับมาหาลุงทีอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับครับเพื่อนๆครับอ่างตรงนี้นะครับพูดไปนะครับเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของนะครับประชาชนของชาวอำเภอวานอนนิวาสถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่อยู่ในหนึ่งในคำขวัญนะครับอยู่ในหนึ่งคำขวัญของอำเภอวานอนนิวาสก็ว่าได้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามพอสมควรนะครับตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆนะครับตรงบริเวณสันเขื่อนนะครับสันเขื่อนจะมีหนุ่มสาวส่วนมากก็จะเป็นหนุ่มสาวนะครับนักเรียนนะครับหลังจากเลิกเรียนนะครับก็จะมานั่งนะครับก็จะมานั่งคุยกันกระหนุงกระหนิงนะครับจู๋จีกันตามประษาวัยรุ่นนะครับแล้วก็จะมีคนที่จะมาออกกำลังกายเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าจะมาเยอะกว่าตอนเช้าช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่ปกติช่วงเช้านะครับคนที่จะมาออกกำลังกายที่สันอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับก็จะมีประมาณ4 หรือ 5 คนแค่นั้นแหละครับลุงทีสังเกตมาก็หลายเดือนละเช้านี่มีน้อยมากนะครับแต่ว่าตอนเย็นนี่ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นก็คงไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามันไกลจากเทศบาลตำบลวานอนนิวาสนี่ประมาณ3 กิโลนะครับก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ
วันนี้นะครับต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยเพราะว่าลุงทีไม่ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับยังไม่ได้ซื้อนะครับยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์สำหรับจับนะฮะสำหรับจับจับสมาร์ทโฟนหรือจับมือถือตรงนี้นะครับตอนนี้ใช้มือด้านขวาของลุงทีจับเองนะครับรู้สึกว่าจะเมื่อยเหลือเกินนะครับลุงทีว่าน่าจะมีนะครับไอ้ที่จับนะครับที่จับเพื่อให้มันยกระดับสูงขึ้นขนาดนี้ลุงทีจะได้ไม่เมื่อยนะครับลุงทีจะได้จับด้ามนะครับจับด้ามที่หนีบมือถือตัวนี้ไว้นะครับก็ต้องขอโทษด้วยภาพอาจจะเคลื่อนไหวนะครับก็อย่างว่าแหละครับลุงทีเป็นมือใหม่หัดอัด มือใหม่หัดอัดคลิปนะครับก็ต้องฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะครับลุงทีคิดว่าคงไม่มีใครนะครับที่ว่าทำครั้งแรกครั้งที่1ที่2จะเก่งเลยนะครับจะทำได้เป็นที่น่าติดตามเลยนะครับก็อย่างที่ลุงทีได้บอกเพื่อนๆไว้ตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับว่าลุงทีใกล้จะเกษียณอายุราชการแล้วอีกแค่3 เดือนเองนะครับเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะครับ3 เดือนเศษนะครับสิ้นวันที่30 กันยายนเริ่มเข้าวันที่1 ตุลาคมลุงทีก็จะไปเป็นราษฎรเต็มขั้นแล้วนั่นเองนะครับก็จะหาเวลาว่างนะครับทำกิจกรรมที่ตัวเองที่ลุงทีคิดว่าลุงทีชอบนะครับคือกิจกรรมอัดคลิปต่างๆนะครับเรื่อยเปื่อยตามภาษาลุงทีเนี่ยนะครับบางทีนะครับชีวิตของ